หิวหรือยังคำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรก นี่เป็นฉบับย่อ ถ้าหากผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษด้วยนะคะ และถ้าหากวิดีโอทำออกมาไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะ รักนะจุ๊บสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขมิ้นเลิฟ_ทอยแล้ววันนี้ขมิ้นจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติชาวบ้านบางระจันฉบับย่อของขมิ้นนะคะ การเรียบเรียงการหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆอาจผิดเพี้ยนไปบ้างแล้วก็เป็นการทำคลิปแบบนี้ครั้งแรกแล้วก็ถ้าหากผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะโอเคค่ะเราจะมาพูดถึงประวัติชาวบ้านบางระจันบุคคลที่รวมตัวกันเพื่อปกป้องแผ่นดินก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2กองทัพพม่าได้ส่งทหารออกทำร้ายราษฎรไทยในหมู่บ้านซึ่งทำให้ชาวบ้านบางระจันไม่พอใจและรวมตัวกันขับไล่พม่าออกไปและรวบรวมคนในหมู่บ้านต่อสู้กับพม่าอย่างเข้มแข็งจนชนะถึง7 ครั้งในระหว่างสู้รบนั้นมีการขอปืนใหญ่จากเมืองหลวงของกรุงศรีอยุธยาแต่กรุงศรีอยุธยานั้นไม่ได้ส่งมาให้เพราะกลัวว่าพม่าจะสามารถปล้นปืนใหญ่ไปได้แทนแต่ได้ส่งพญารัตนาธิเบศรมาช่วยกันหล่อปืนใหญ่แทนแต่ปืนใหญ่ที่หล่อออกมานั้นแตกร้าวไม่สามารถใช้งานได้จริงๆจึงทำให้การสู้รบกับพม่าครั้งที่8ชาวบ้านบางระจันจึงพ่ายแพ้ให้กับพม่าซึ่งรวมเวลาสู้รบนั้นนานถึง5 เดือนความกล้าหาญสามัคคีเสียสละของชาวบ้านบางระจันที่สามารถยับยั้งการรุกรานของพม่าได้ถึง7 ครั้งที่แม้จะมีกำลังไม่มากนักแต่ก็ยังสามารถสู้ได้ถือเป็นตัวอย่างที่น่าเคารพและนับถือของประเทศไทยปัจจุบันยังมีอนุสาวรีย์ของชาวบ้านบางระจันอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีให้คนได้เคารพนับถือสักการะต่อไปเพื่อแสดงให้เห็นถึงบุคคลที่รวมตัวกันเพื่อปกป้องแผ่นดินสละเลือดเนื้อและสามัคคีกันเพื่อชาติไทยสำหรับวันนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแต่วันหลังจะมีคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ